ตินชายหนุ่มวัยนักศึกษากำลังเดินทางกลับบ้านเก่าที่นครนายกหลังจากที่ไปเรียนในกรุงเทพอยู่หลายปีที่ตินกลับมาที่บ้านเก่านั้นก็เพื่อมางานศพของเพื่อนเก่าตอนสมัยประถมและยังเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่น่าเสียดายที่อายุยังน้อยก็ต้องตายเสียแล้วตินได้กลับมาบ้านที่ยายกินยายของเขาขายขนมจีนอยู่กับป้าสาที่เป็นพี่สาวของแม่ตินขนมจีนของยายกินนั้นขายมานานกว่า30 ปีทั้งอร่อยทั้งมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ใครๆก็ชอบนี่ก็5 ปีแล้วที่ตินไม่ได้กลับมาหายายของเขาตินกับยายของเขาสนิทสนมกันมากถึงเขาจะโตแล้วแต่พอกลับมาหายายก็ยังคงอ้อนขอนอนตักยายไปพลางดูหนังสือรุ่นชั้นม.3 ไปพลางพอเขาย้ายไปอยู่กรุงเทพก็หลังจบม.3พอตกดึกหลังจากช่วยยายเก็บร้านที่ตลาดแล้วกลับมาที่บ้านตินก็ได้ขอยายออกไปหาพวกเพื่อนเก่าถึงยายจะเป็นห่วงว่าเพิ่งเดินทางมาเหนื่อยแถมยังช่วยเก็บร้านแต่ตินก็บอกว่าเขายังหนุ่มแข็งแรงเรื่องแค่นี้สบายมากแต่ในคืนนั้นก็เกิดเรื่องขึ้นด้วยเมื่อลุงชิดซึ่งพอเป็นที่รู้จักในอำเภอถูกคนทำร้ายตัดแขนขาดจนเป็นข่าวทำให้ผู้คนหวาดกลัวแต่ก็มีข่าวลือกันว่าลุงชิดเมาจนเดินไม่ดูรถเองทำให้ถูกรถเฉี่ยวจนแขนขาดแต่ที่น่าประหลาดเหมือนกันในข่าวก็คือแขนข้างที่ขาดไม่รู้ว่าหายไปไหนในค่ำวันต่อมาตินจึงได้ไปงานศพของเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าพรศักดิ์ในงานศพตินก็ได้เจอกับเพื่อนในกลุ่มของตัวเองอีก2 คนคือเจ๋งกับบินที่ไม่ได้เจอหน้ากันตั้งแต่เรียนจบม.3 ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ไม่ได้มีชีวิตที่สุขสมบูรณ์กันเท่าไหร่เพราะต่างก็มีปัญหาสุขภาพกันเจ๋งเป็นโรคเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารและขับถ่ายจนกินอะไรก็ลำบากส่วนบินเองก็เป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้มาตั้งแต่จบม.3 วันต่อมาตินก็ได้เจอกับครูเกียงไกรที่เป็นอดีตครูใหญ่ท่าทางใจดีของโรงเรียนเก่าของเขาแต่ตอนนี้ครูเกียงไกรไม่ได้เป็นครูใหญ่แล้วแต่เป็นเจ้าของตลาดหลายแห่งและมีฐานะร่ำรวยยายของตินก็เปิดร้านในตลาดของครูเกียงไกรพอเจอหน้ากันทั้งคู่ก็อดไม่ได้ที่จะคุยกันเรื่องวีรกรรมของตินในสมัยเรียนก่อนจะแยกกันตินชวนครูเกียงไกรไปกินขนมจีนที่ร้านของยายโดยบอกว่าเขาจะเป็นคนแสดงฝีมือให้กินเองหลังจากนั้นด้วยความบังเอิญตินยังได้เจอกับครูเก่าอีก2 คนคือครูเต้ที่เป็นครูพละกับครูเสรีที่เป็นครูสอนดนตรีซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็เลิกเป็นครูแล้วแต่ออกมาช่วยครูเกียงไกรดูแลตลาดกันคนละแห่งทั้งคู่เองก็จำตินได้ทั้งยังทักว่าโตขึ้นมาทั้งหล่อทั้งดูดีกว่าตอนที่เป็นเด็กเยอะแต่ก่อนที่จะแยกกันตินได้พูดเตือนอดีตครูทั้ง2ด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าช่วงนี้ครูทั้ง2จะไปไหนก็ให้ระวังตัวให้ดีเพราะมันมีอันตรายซึ่งคำพูดของตินก็ทำให้อดีตครูทั้งคู่รู้สึกตังหงิดแปลกๆยิ่งมีข่าวคนถูกทำร้ายในอำเภอช่วงนี้และในคืนนั้นระหว่างที่ครูเต้กำลังขับรถกลับหลังจากปิดตลาดผ่านทางเปี่ยวอยู่ๆก็มีรถวิ่งสวนเข้ามาพร้อมกับเปิดไฟสูงวิ่งเข้ามาใส่ครูเต้ที่มองไม่เห็นพยายามหลบจนถูกรถเฉี่ยวใส่ทำให้รถล้มลงทำให้แขนของครูเต้ขาดและแขนข้างนั้นก็หายไปและในคืนเดียวกันนั้นครูเสรีก็ถูกกองอิฐของพื้นที่ก่อสร้างที่อยู่ใกล้ๆกับตลาดที่ดูแลอยู่ล้มเข้าใส่ครูเสรีถูกฝังใต้กองอิฐและสลบไปกว่าจะมีคนมาช่วยก็พบว่าขาถูกทับจนขาด
และก็เช่นเดียวกันกับที่ไม่มีใครพบเห็นขาข้างที่ขาดหายไปเมื่อย้อนไปดูหนังสือรุ่นชั้นม.3 ของตินที่เปิดค้างอยู่ก็พบว่าตายลูกของครูเกียงไกรที่เป็นครูใหญ่ในรุ่นนั้นเป็นลูกของครูเต้ครูเสรีและลูกของครูอีกคนซึ่งนั่นก็คือลุงชิดที่เป็นคนที่แขนขาดในข่าวลือครูทั้ง3ล้วนแต่เป็นครูผู้ช่วยของครูเกียงไกรตอนเป็นครูใหญ่และต่างก็พบกับเหตุร้ายๆเหมือนกันและในเวลาต่อมาตินก็ได้ขอให้ยายช่วยสอนการทำขนมจีนให้ซึ่งยายก็แปลกใจเพราะตินไม่เคยสนใจในการทำขนมจีนมาก่อนซึ่งตินก็บอกว่าอยากเรียนรู้ไว้เผื่อว่าถ้าแก่ตัวหรือไม่มีงานจะได้มาทำขายเหมือนยายได้และอยู่ดีๆตินก็เข้าไปขอบคุณยายที่เลี้ยงเขามาพร้อมกับกอดและขอโทษยายทำให้ยายงงกับตินที่ดูเศร้ากว่าปกติและเมื่อคล้อยหลังยายที่เดินออกไปใบหน้าของตินที่นั่งคนแกงอยู่นั้นก็เปลี่ยนไปดูทั้งโรคจิตและวิปลาสจนดูน่ากลัวตินนั่งคนแกงอยู่อย่างนั้นไปพร้อมกับหัวเราะอยู่ในลำคอไปอีกกว่าครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นในคืนต่อมาระหว่างที่ครูเกียงไกรกำลังขับรถกลับบ้านนั้นก็ต้องจอดเอากลางทางเพราะว่ามีท่อนไม้ใหญ่ขวางทางเข้าซอยเอาไว้ทำให้ครูเกียงไกรต้องลงจากรถเพื่อเอาไม้ที่ขวางทางออกแต่ในทันทีที่ครูเกียงไกรลงจากรถก็ถูกคนเข้ามาประชิดตัวจากด้านหลังและในทันทีก็มีผ้าที่ชุ่มไปด้วยยาสลบโปะเข้าที่ใบหน้าทำให้เขาหมดสติไปอย่างรวดเร็วครูเกียงไกรตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในบ้านสังกะสีเก่าๆมืดๆแถมยังมึนด้วยฤทธิ์ยาและในตอนที่ครูเกียงไกรรู้สึกสงสัยและหวาดกลัวอยู่นั้นก็ได้กลิ่นน้ำยาขนมจีนลอยมาเป็นกลิ่นหอมแบบที่เขาไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเมื่อครูเกียงไกรเงยหน้าขึ้นไปทางที่มาของกลิ่นก็มองเห็นเงาหลังของผู้ชายคนหนึ่งทำท่าทางเหมือนกำลังทำครัวอยู่กำลังทำแกงน้ำยาขนมจีนอยู่แต่เมื่อครูเกียงไกรมองไปที่วัตถุดิบบนโต๊ะก็ต้องรู้สึกขยะแขยงขึ้นมาจนอยากจะอาเจียนเพราะมันเป็นแขนขาของมนุษย์แต่เมื่อเขาจะร้องตะโกนขอความช่วยเหลือกลับส่งเสียงออกมาไม่ได้แม้แต่น้อยและชายที่ทำครัวอยู่นั้นก็ส่งเสียงออกมาว่าผมบอกแล้วยังไงว่าจะทำขนมจีนให้กินเองครูใหญ่จำได้ไหมว่าครูใหญ่กับพวกครูผู้ช่วยเคยทำชั่วอะไรเอาไว้ในอดีตสมัยเรียนอยู่ป.2 นั้นตินกับพวกเพื่อนๆที่สนิทต่างก็นั่งกินข้าวกลางวันที่โรงเรียนด้วยกันมาตลอดอาหารกลางวันของโรงเรียนนั้นทั้งอร่อยและเปลี่ยนเมนูใหม่ๆตลอดและยังมีสารอาหารครบอีกด้วยทำให้เด็กๆทั้งเจริญอาหารและมีสุขภาพแข็งแรงโดยเฉพาะขนมจีนที่อร่อยมากๆใครๆก็ชอบใช่เป็นขนมจีนที่ทำโดยยายของตินที่ตอนนั้นรับเป็นแม่ครัวของโรงเรียนด้วยแต่ต่อมาไม่นานครูเกียงไกรก็ย้ายเข้ามาเป็นครูใหญ่ด้วยท่าทางใจดีรักเด็กๆทำให้ใครๆก็ชอบครูเกียงไกรครูเกียงไกรก็ได้แต่งตั้งให้ครูเต้ครูเสรีและครูชิดเป็นครูผู้ช่วยแต่หลังจากนั้นอาหารกลางวันของโรงเรียนก็เริ่มมีปัญหาปริมาณเริ่มน้อยลงและยังไม่อร่อยไม่มีคุณค่าสารอาหารอย่างที่เด็กๆควรได้รับบางครั้งก็เหมือนเอาของที่หมดอายุมาทำอาหารและยายของตินก็ถูกไล่ออกให้แม่ครัวของตัวเองมาทำงานแทนใช่แล้ว
ทั้งหมดเป็นเพราะครูเกรียงไกรและพวกครูผู้ช่วยทั้ง3ได้โกงเอาเงินค่าอาหารของเด็กนักเรียนไปแบ่งกันเข้ากระเป๋าพวกตัวเองถึงจะมีการร้องเรียนไปแต่เรื่องก็เงียบครูบางคนที่พยายามต่อต้านก็ถูกไล่ออกนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ครูเกรียงไกรร่ำรวยในทุกวันนี้ด้วยอาหารที่แย่ลงทุกวันถึงเด็กๆจะไม่อยากกินแต่ก็ต้องกินผลจากกินอาหารที่ไม่ดีทำให้เด็กๆหลายคนต้องท้องเสียหลายคนก็เกิดเป็นผลเสียเรื้อรังกับร่างกายและมันก็คือสาเหตุที่ทำให้พวกเพื่อนของตินต้องเสียชีวิตเป็นโรคเรื้อรังและเป็นอัมพฤกษ์และไม่ใช่แค่พวกเขาแต่เป็นกับเด็กนักเรียนรุ่นนั้นเกือบทั้งโรงเรียนและแน่นอนว่าชายที่ทำน้ำยาขนมจีนอยู่ตอนนี้ก็คือตินแต่เมื่อตินหันกลับมาให้เห็นร่างท่อนบนที่เปลือยก็ปรากฏแผลผุพองน่ากลัวอยู่เต็มตัวไปหมดที่ปกติไม่เห็นถ้าใส่เสื้อปิดไว้ใช่ตินเองก็เป็นผู้เคราะห์ร้ายเช่นเดียวกับเพื่อนๆของเขาทุกคนภูมิคุ้มกันโรคของตินต่ำจนทำให้ผิวของเขาเกิดตุ่มหนองได้ง่ายกว่าจะรักษาตัวจนใช้ชีวิตได้อย่างปกติก็นานตินได้รอวันที่จะล้างแค้นพวกครูเกรียงไกรมานานแล้วและวันที่เพื่อนของเขาตายก็เป็นตัวจุดชนวนความแค้นของเขานี่คือขนมจีนน้ำยาเนื้อมนุษย์ที่ทำมาจากชิ้นส่วนของพวกครูผู้ช่วยที่ตินเป็นคนล่ามาตินบังคับให้ครูเกรียงไกรกินขนมจีนเข้าไปเพื่อเป็นการลงโทษถ้าไม่กินครูเกรียงไกรก็อย่าหวังว่าจะรอดออกไปได้ครูเกรียงไกรหวาดกลัวจนแทบจะเสียสติแต่ก็ต้องกินขนมจีนเนื้อมนุษย์เข้าไปอย่างผะอืดผะอมกินไปก็อ้วกไปแต่ก็ต้องกินให้หมดเพราะถูกตินบังคับและยังถูกบังคับให้โอนเงินจำนวนมากให้ไปช่วยในการรักษาคนที่ป่วยจากการที่ถูกโกงค่าอาหารกลางวันในตอนนั้นหลังจากนั้นตำรวจก็สืบเรื่องที่ครูผู้ช่วยถูกทำร้ายจนจับตัวตินได้แต่ตัวตินก็เตรียมใจที่จะถูกจับอยู่แล้วเพราะเขาคิดที่จะยอมรับในสิ่งที่เขาทำลงไปก่อนที่จะถูกจับตินก็ได้กราบขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปกับยายอีกครั้งบินกับเจ๋งได้มาเยี่ยมตินในคุกถึงทั้งคู่จะบอกว่าตินไม่ควรจะทำแบบนั้นและการล้างแค้นก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแต่ทั้งคู่ก็ขอบคุณตินและรอวันที่เขาจะออกมาจากคุก